ตัวโลอันนี้5ตัวโลจะแกะให้เสร็จเลยนะจะแกะก็ได้ไม่แกะก็ได้ อันนั้นตัวใหญ่ก็4ตัวโลเอาอันไหนเอาไหนเอา6ตัวนั่นอันนี้6ตัว6ตัวนี่เหรอจ้ะ6ตัวแกะเลยไหมแกะมีไข่ในชุดรวมแกะไหมคะแกะเลยค่ะอย่างนี้เอาไหมคะหมึกไข่ชุดรวมกุ้งใส่ถุงได้แล้วหนูหมึกไข่ก็ใส่แน่นนะเอาไหมใส่ถุงได้จ้ะแพ็คเท่าไหร่คะ120ทุกอย่าง3แพ็ค340ได้ไหมเอาไหมถ้าลูกถ้าวันต่อวันถ้าหัวแก้วกุ้งหัวแก้วอร่อยกุ้งหัวแก้วผมเลยอร่อยอยากกินปูก็แบบแมงดาเนาะแมงดายักษ์เลยจ้ะอยากขายจ้างเนื้อหน่อยซื้อปูนี่มาไปเรียกที่มาได้เด็กนี่ป่ะเจ้ากำลังแกะอยู่ไม้ครบวงจรเลยร้อนไอ้นอนเดินไม่ไหวดิเขาจะเข้ากูเดินที่ร้านฮัลโหลจริงฮัลโหลยกปูเข้ามาไหนอ่ะครับน้ำหอมแผงดับกลิ่นรถยนต์ของแอร์ครับได้ทำไม่ใช้เลยครับเป็นน้ำหอมดับกลิ่นครับ3 ถุง100ครับหรือได้ขนม50 บาทในค่าน้ำมันครับมาเดินมาสักห่อนึงก็ได้ครับเอาไปสักห่อนึงก็ได้ครับไปใส่ถุงน้ำยนต์Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the. นี่กับข้าวก็มาแล้วนะคะข้าวนี่ถูกก็ถือว่าถูกจริงๆข้าวมันถูกเนื้อถูกจริงๆแต่ถูกจริงๆให้อยู่เอาดูยากเลยตัดเต็มๆเลยเนี่ยน่าจะคนละจัดจะพามาดูไก่ย่างหมูเด็กย่างด้วย เก่งจังเลยร้านนี้อร่อยนะคะ
นาสะอาดต้องแวะร้านนี้นะคะเดี๋ยวมาดูคนย่างก็แก้มแดงแล้ว และทานข้าวก่อนกลับบ้านกันมีไก่ย่างด้วยหมูกรอบด้วยทานข้าวกันเลย ค่ะตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะข้าวที่นี่มีหมูหันด้วยนะ ไก่ย่างหมูหันตัวใหญ่มากเลย เอาน้องมาขาย แล้วก็มาพักรถกันแป๊บหนึ่งนะหาซื้อของกินเยอะแยะเลย ใครสั่งให้เราไปเสร็จแล้วว่าน้องเนาะอันนี้ตัวละ15 บาท15 บาทหมดเลยค่ะ ไม่ได้เรียน150ไหวไหมพี่ นี่แหละนะอาช่างหน่อยเร็วลูกนี้390ลูกนั้นเท่าไหร่นะ360เอาสุกหน่อยนะคะของหนูก็375แกะเลยแวะซื้อทุเรียนแป๊บหนึ่งมัดหนูมัดแล้วให้นี่เลย375เอ้ยไม่ใช่2 โลครึ่งใช่ไหม325พี่น้ำทำอะไรบ้างด้วยค่ะ When there's no more hope is left in me, I can see what comes by.